ที่ไปของพระเป็นคือเนี่ยมีตำนานมีที่มามีที่ไปละเอียดมากแล้วเราจะพูดต่อว่าฉากเหล่านี้โดยจริงๆแล้วใครจะได้ต่อยได้ก็ทำและวันนี้อดีตนายกรัฐมนตรีได้ทำในสิ่งที่ผมคิดว่า